ผมเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งที่ได้รับสื่อต่างๆมากมายในแต่ละวันยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยสื่อก็ยิ่งมีความหลากหลายแต่โชคดีที่ผมรู้ทันว่าสื่อเหล่านั้นมีอิทธิพลต่ออนาคตของผมแค่ไหนผมเลยต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้เลือกที่จะปกป้องตัวเองจากสื่อที่ไม่ปรารถนาดีต่อผู้รับจากผมเลือกที่จะสนับสนุนสื่อที่มีคุณค่าและเพิกเฉยต่อสื่อที่ไม่จะลงใจเลือกที่จะรับในสิ่งที่สร้างสรรค์เป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจเลือกเพื่อกำหนดอนาคตของตัวเองให้เป็นคนดีมีคุณภาพอย่างที่สังคมต้องการเลือกรับรู้ทันสื่อก่อนที่สื่อจะกำหนดคุณด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงวัฒนธรรม